วันพุธที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2569 นางสาวชลภัทร พอกพูนเกษตร อำเภอประคำ มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตร อำเภอประคำจัดอบรมโครงการส่งเสริมการผลิตการแปรรูปการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยกิจกรรมหลัก ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมย่อยส่งเสริมการผลิตพืชผักปลอดภัย ในจังหวัดบุรีรัมย์ผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้เรื่องศัตรูพืชการป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบผสมผสาน และการใช้สารชีวพันธุ์ทางการเกษตร ณ กลุ่มปลูกผักบ้านไทยเจริญหมู่ที่ 1 ตำบลไทยเจริญ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์